ราว3 เดือนก่อนเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่ 2 ในเดือน 12 พุทธศักราช 2309 ฤดูน้ำหลากเข้าสู่ระดับน้ำสูงสุดพระเจ้าเอกทัตกษัตริย์อยุธยาทรงแต่งตั้งให้พระยาตากยกทัพเรือออกไปตั้งรับพม่าที่วัดใหญ่มีพระยาเพชรบุรีเป็นทัพหน้ามีหลวงสอนเสนีเป็นทัพหลังคอยสกัดเรือรบพม่ามิให้ขึ้นลงหากันพม่ายกทัพมากลางทุ่งพระยาเพชรบุรีจะยกทัพเรือออกไปตีกองทัพพม่าแต่พระยาตากเห็นว่าเหลือกำลังพระยาเพชรบุรีไม่ฟังยกกองกำลังออกรบที่ริมวัดสังขาวาสกองทัพพม่าที่มากกว่าเข้ารมดันคันตูสู้กันได้สักพักทหารไทยก็แตกพ่ายพระยาเพชรบุรีตายในที่รบส่วนกองทัพพระยาตากและหลวงสอนเสนีไม่ได้เข้าไปช่วยรบได้แต่ถอยออกมาซุ่มดูอยู่หลังจากการรบที่วัดสังขาวาสพระยาตากไม่กลับเข้าไปในกรุงศรีอยุธยาอีกแต่ตัดสินใจพากองกำลังไปพักทัพอยู่ที่วัดพิชัยทางตะวันออกนอกกำแพงกรุงศรีว่ากันว่าที่วัดพิชัยนี้ไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์ในการศึกติดกับแม่น้ำป่าสักที่มีความกว้างยากที่จะข้ามไปพระนครพระยาตากจึงตั้งค่ายรวบรวมพลทั้งคนไทยและคนจีนรอจนพ้นฤดูน้ำหลากถึงเวลาเที่ยงวันที่ 3 มกราคมหรือวันเสาร์ขึ้น 4 ค่ำเดือนยี่ปีจอพุทธศักราช 2309 พระยาตากกับกำลังพลไทยจีนทั้งนายทหารผู้ใหญ่กับขุนหมื่นผู้น้อยอีกหลายคนพร้อมด้วยเครื่องสรรพาวุธจัดแจงกันคิดจะยกทัพหนีออกจากกรุงศรีไปทางทิศตะวันออกแต่หลวงสอนเสนีนั้นไม่ได้ไปด้วยพาพรรคพวกหนีไปอีกทางหนึ่งเมื่อวางแผนหนีเสร็จเกิดอัศจรรย์มีฝนหาใหญ่ตกมาเป็นชัยมงคลเลิกพระยาตากพาพรรคพวกเหล่าทหารราว500 คนบ้างก็ว่าพันคนฝ่าสายฝนมุ่งหน้าทางทิศตะวันออกลอบออกไปจากกรุงศรีอยุธยาพอพบค่ำฝ่ายพม่ารู้ว่ามีทหารไทยหนีก็ยกทัพติดตามมาทันที่บ้านหันตราและได้ต่อรบกันเป็นสามารถทัพพม่ามิอาจต้านทานก็ถอยกลับไปพระยาตากจึงเดินทัพต่อไปทางบ้านข้าวเม่าในการเดินทัพของพระยาตากจากบ้านข้าวเม่าก่อนถึง3 บัณฑิตได้มีตำนานท้องถิ่นกล่าวว่าทัพพระยาตากได้ปะทะกับทัพพม่าอีกครั้งบริเวณริมคลองจึงเกิดการสู้รบกันแต่ทัพพม่าก็ไม่อาจต้านทานได้โดนตีแตกไปอีกรอบภายหลังจึงเรียกสถานที่นั้นว่าคลองชนะเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษกองกำลังพระยาตากหยุดพักทัพที่บ้าน3 บัณฑิตเมื่อมองกลับไปภายในพระนครก็เห็นเปลวเพลิงลุกไหม้ตั้งแต่ท่าทรายริมกำแพงด้านเหนือในคืนนั้นเกิดเพลิงไหม้ลุกลามใหญ่บ้านเรือนราษฎรถูกเผาลงไปกว่า 10,000 หลังคาเรือนแสงเพลิงสว่างโชติช่วงจนพระยาตากสามารถมองเห็นได้แม้จะออกจากกรุงศรีอยุธยาไปไกลแล้วรุ่งขึ้นวันที่ 4 มกราคมเป็นวันอาทิตย์กองทัพพระยาตากไปถึงบ้านโพสาวหารรู้ข่าวมีพม่ายกทัพติดตามไปจึงได้ตระเตรียมพลทหารไทยจีนไว้เมื่อกองทัพพม่ายกมาถึงจึงนำทหารเข้าสู้รบกับทัพพม่าจนแตกกระจัดกระจายพ่ายแพ้ไปเก็บได้เครื่องศาสตราวุธจำนวนมากที่ตรงนี้มีตำนานท้องถิ่นได้กล่าวถึงบ้านโพสาวหารว่านางโพพร้อมน้องสาวได้นำชาวบ้านออกมาช่วยพระยาตากสู้รบกับทัพพม่าที่ติดตามมาจนได้รับชัยชนะนางโพและน้องสาวเสียชีวิตในสนามรบภายหลังจึงเรียกสถานที่นี้ว่าบ้านโพสาวหารเมื่อรบเสร็จก็เดินทัพต่อไปได้ราว3 กิโลเมตรจึงหยุดพักที่บ้านพลานนกมีกองทหารพม่ายกมาแต่บางคางสวนทางมาพบทหารพระยาตากที่เที่ยวหาเสบียงอาหารจึงไล่ต้อนจับกุมพระยาตากรู้ข่าวมีทหารพม่าติดตามมาจึงได้วางกลยุทธ์ให้ทหารเดินเท้าตั้งค่ายปีกกาซ้อนไว้แล้วขึ้นม้าพร้อมกับทหารเอกคู่ใจอีก4 คนรวมเป็น5 ม้าออกรบรับกองทัพพม่าก่อนการรบบนหลังม้าครั้งนี้ฝั่งพม่ามีทหารบนหลังม้า30 ม้ากับทหารราบเดินเท้าอีก200 นายยุทธการครั้งนี้เสียเปรียบ1-6แต่ด้วยฝีมือรบอันเป็นเลิศและแผนการรบที่แยบยลสามารถรบชนะพม่าที่มีมากกว่าได้อย่างเด็ดขาดจากการนำทหารขับม้าออกสู้พม่าในคราวนี้ต่อมาวันที่ 4 มกราคมของทุกปีจึงเป็นวันทหารม้าของไทยเพื่อรำลึกถึงวีรกรรมในครั้งนั้นข่าวพระยาตากขี่ม้าทำศึกชนะพม่ากระจายไปอย่างรวดเร็วสร้างความฮึกเหิมให้กับกองทัพและคนไทยในที่อื่นๆเป็นอย่างมากครั้นรุ่งขึ้นขุนชำนาญไพรสนและนายกองสวามิภักดิ์เอาช้างมาถวายเป็นพลาย5พัง1จากนั้นพระยาตากเดินทางไปถึงบ้านดงมีขุนหมื่นพันทนายผู้นำท้องถิ่นไม่ยินยอมเข้าร่วมพระยาตากให้ทหารไปเกลี้ยกล่อมถึง3 ครั้งก็ไม่เป็นผลแต่กลับซ่องสุมกำลังพลไว้ต่อสู้จึงนำไปสู่การสู้รบที่บ้านดงฝ่ายค่ายบ้านดงนำกำลังจำนวน1,000 คนออกมาต้านทานแต่ทัพพระยาตากล้วนทหารยอดฝีมือจากกรุงศรีมีหรือที่จะเสียทีให้ทหารท้องถิ่นนำทัพเข้าค่ายบ้านดงได้สำเร็จยึดได้ช้าง7 เชือกและเสบียงอาหารเงินทอง
จากนั้นพระยาตากจึงยกทหารไปทางนาเริงเมืองนครนายกข้ามลำน้ำปราจีนบุรีฝ่ายทหารพม่ายังตามสกัดไม่ลดละโดยในคราวนั้นพระยาตากตั้งทัพพักอยู่ที่ทุ่งศรีมหาโพธิ์รู้ไปถึงหูฝ่ายทหารพม่าซึ่งตั้งทัพอยู่ที่บริเวณปากน้ำโจโลฉะเชิงเซาจึงได้ยกทัพมาทั้งทางบกและทางน้ำพระยาตากระแคะระคายความเคลื่อนไหวของกองทัพพม่าด้วยเช่นกันเพราะมีชาวบ้านที่ถูกทหารพม่าไล่ฟันวิ่งหนีมาจึงสั่งให้ทหารม้าออกไปลาดตระเวนสอดแนมได้รับการยืนยันว่าเป็นกองทัพพม่าพระยาตากเตรียมแผนรับมือซึ่งคราวนี้เป็นที่มาของกลยุทธ์ยิงปืนตับที่เลื่องลือโดยได้กำหนดจุดกับดักเพื่อล่อข้าศึกมาสังหารดังที่พระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีได้บันทึกเอาไว้ครั้นเวลาบ่ายโมงเศษพม่ายกทัพมาถึงจึงเสด็จนำหน้าพลทหารด้วยหลวงชำนาญไพรสนพระเชียงเงินนายบุญมีนายทองดีนายแสงทหารออกไปรับล่อพม่านอกปืนใหญ่น้อยซึ่งดาไว้ประมาณ 6-7 เส้นหรือประมาณ280 เมตรพม่ายกทัพเอียงเรียบเข้ามาจำเพาะในพงแถมครั้นเข้ามาใกล้ได้ที่แล้วก็ให้ปืนใหญ่น้อยพร้อมยิงถูกพม่าล้มตายเป็นอันมากพม่าที่ยังอยู่ก็อุดหนุนกันเข้ามาอีกจึงล่อให้ไล่เข้ามาแล้วยิงปืนใหญ่น้อยถูกพม่าล้มตายทับกันเป็นจำนวนมากแต่พม่าก็อุดหนุนกันเข้ามาอีกคราวนี้วางปืนตับเข้าคำรบ3 ครั้งพม่าแตกกระจัดกระจายไปเจอกลยุทธ์ปืนตับเข้าไปทั้งปืนใหญ่ปืนเล็กระดมยิงพร้อมเพรียงกันกองทัพพม่าก็เลิกไล่ลาวีกองทัพพระยาตากนับตั้งแต่บัดนั้นทัพพระยาตากยังคงเดินต่อมาตามแม่น้ำบางปะกงไปถึงบางปลาสร้อยที่บ้านนาเกลือบางละมุงพระยาตากได้ต่อสู้กับนายกรมจนนายกรมได้ยอมสวามิภักดิ์และได้นำพระยาตากเดินทางไปยังพัทยาต่อไปยังนาจอมเทียนจนถึงสัตหีบชายทะเลและพักที่หินโด่งและน้ำเก่าในวันพุธแรม7 ค่ำเดือนยี่หรือวันที่ 21 มกราคมพุทธศักราช 2310พระระยองผู้รั้งเมืองระยองและกรมเจ้าเมืองระยองออกมาต้อนรับพระยาตากที่น้ำเก่าและมอบอาหารเสบียงให้พระยาตากจึงมอบปืนคาบศิลากระบอกหนึ่งให้เป็นการตอบแทนดูเหมือนการเข้าเมืองระยองในครั้งนี้จะไร้การต่อต้านแต่อีก2 วันต่อมามีนายบุญรอดแขนอ่อนนายหมอกและนายบุญมาทั้ง3 คนนี้เป็นน้องชายของภรรยาของเจ้าขัวหลานพระยาจันทบุรีได้นำความมาบอกว่าขุนรามและหมื่นซ่องรวมถึงฝ่ายกรมการเมืองระยองวางแผนยกทัพจำนวน 1,500 คนเข้าโจมตีพระยาตากจึงเรียกพระระยองมาถามว่ามีการวางแผนจะลอบโจมตีพระยาตากจริงหรือไม่พระระยองปฏิเสธแต่พระยาตากไม่ไว้วางใจจึงให้นำตัวไปกุมขังไว้แล้วจึงเตรียมอาวุธกำลังพลไว้รับการป้องกันการรบในครั้งนี้ฝ่ายขุนรามหมื่นซ่องจึงพ่ายแพ้ไปในที่สุดพระยาตากประกาศยึดเมืองระยองณบริเวณวัดลุ่มมหาชัยชุมพลท่ามกลางไพร่พลจำนวนมากหลังจากนั้นบรรดาแม่ทัพนายกองที่สวามิภักดิ์ต่างพร้อมใจกันยกพระยาตากขึ้นเป็นผู้นำขบวนการกอบกู้แผ่นดินและเรียกพระยาตากว่าเจ้าตากนับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาประมาณ7 วันหลังจากได้รับชัยชนะที่ระยองเจ้าตากประกาศว่าจะนำเมืองจันทบุรีมาไว้ในอำนาจให้จงได้โดยในชั้นแรกใช้วิธีทางการทูตก่อนพระยาจันทบุรีก็ให้การต้อนรับผู้แทนของพระยาตากเป็นอย่างดีพร้อมทั้งให้สัญญาว่าในอีก10 วันจะจัดขบวนออกไปรับพระยาตากด้วยตนเองบรรดาผู้แทนเจ้าตากเห็นว่าพระยาจันทบุรีให้สัญญาแล้วจึงเดินทางกลับเมืองระยองนำความบอกแก่เจ้าตากเวลาผ่านไป10 วันพระยาจันทบุรีไม่มาตามที่ได้สัญญาไว้แต่ส่งข้าวเปลือก4 เกวียนบรรทุกเรือมามอบให้แทนฝ่ายขุนรามและหมื่นซ่องซึ่งแตกพ่ายไปอยู่ที่เมืองแกลงนั้นได้ส่งกองกำลังมารอบโจมตีลักขโมยโคกระบือช้างม้าที่เมืองระยองอยู่บ่อยครั้งเจ้าตากจึงนำทัพออกไปปราบขุนรามหมื่นซ่องและกองกำลังฝ่ายศัตรูที่เมืองแกลงจนขุนรามหมื่นซ่องพ่ายแพ้ไปอีกครั้งและครั้งนี้หลบหนีไปพึ่งพิงพระยาจันทบุรีในช่วงเวลาเดียวกันนั้นพม่าเข้าตีกรุงศรีอยุธยาได้ในวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2310 ข่าวกรุงแตกได้แพร่กระจายออกไปขณะที่เจ้าตากอยู่ที่เมืองระยองจึงได้ประกาศตนเป็นผู้นำในการกอบกู้กรุงศรีอยุธยาให้กลับมารุ่งเรืองดังเดิมฝ่ายพระยาจันทบุรีคาดว่าเจ้าตากจะต้องมาตีเมืองจันทร์ต่อแน่ด้วยตนนั้นไม่ได้สวามิภักดิ์ดังที่ได้สัญญาไว้อีกทั้งขุนรามและหมื่นซ่องต่างก็หลบหนีมาอยู่ที่จันทบุรีคันจะต่อสู้กับทัพทหารเจ้าตากซึ่งหน้าคงไม่ไหวด้วยเห็นว่าเจ้าตากมีฝีมือเข้มแข็งทั้งฤทธิพลก็ชำนาญการศึกแต่หากใช้อุบายล่อเข้ามาในเมืองก็น่าจะกำจัดได้โดยง่ายคิดได้ดังนั้นพระยาจันทบุรีจึงนิมนต์พระสงฆ์4 รูปให้เป็นทูตไปเชิญเจ้าตากแจ้งว่าพระยาจันทบุรีมีความเจ็บแค้นข้าศึกที่มาย่ำยีกรุงศรีอยุธยาจึงเต็มใจจะมาช่วยเจ้าตากปราบยุคเข็นเจ้าตากฟังความแล้วก็ยังไม่ได้วางใจแต่เห็นว่าควรจะยกไปเพื่อให้รู้แน่หากประสงค์ร้ายก็จะได้จัดการเสีย
ถัดมาอีก5 วันเจ้าตากก็ประชิดจันทบุรีพระยาจันทบุรีจึงแต่งอุบายให้หลวงปลัดออกมาต้อนรับนำทางให้ทัพของเจ้าตากเลี้ยวไปทางที่เตรียมกำลังไว้ซุ่มโจมตีแต่เจ้าตากรู้ทันจึงมีคำสั่งให้ยกทัพไปตั้งที่วัดแก้วพระยาจันทบุรีเห็นเจ้าตากไม่เดินไปตามแผนก็ตกใจรีบให้ไพร่พลขึ้นรักษาเชิงเทินกำแพงแล้วให้ขุนพรหมธิบาลซึ่งคุ้นเคยกับเจ้าตากมาก่อนออกมาเชื้อเชิญให้เข้าไปในเมืองเจ้าตากจึงว่าที่พระยาจันทบุรีให้พระสงฆ์เชิญมาคิดอ่านกู้กรุงศรีอยุธยากันก็เข้าใจว่าเป็นความบริสุทธิ์ใจจึงมาแต่เมื่อมาถึงแล้วไม่ได้ออกมาต้อนรับอย่างผู้น้อยกับผู้ใหญ่เพราะเจ้าเมืองกำแพงเพชรซึ่งเป็นตำแหน่งล่าสุดที่พระเจ้าเอกทัตตั้งให้พระยาตากก่อนออกจากกรุงศรีถือศักดินาหมื่นมียศเป็นผู้ใหญ่กว่าพระยาจันทบุรีแต่กลับเรียกระดมพลเข้าประจำหน้าที่ที่เชิงเทินทั้งยังคบหาขุนรามหมื่นซ่องไว้เป็นมิตรทำประหนึ่งเป็นข้าศึกกันถ้าจะให้เข้าไปในเมืองพระยาจันทบุรีก็ควรออกมาหาก่อนหรือส่งตัวขุนรามกับหมื่นซ่องออกมาแล้วพระยาจันทบุรีออกมาทำสัตย์สาบานให้ไว้ใจก็จะรักใคร่นับถือเหมือนพี่เหมือนน้องพระยาจันทบุรีก็ตอบออกมาว่าขุนรามหมื่นซ่องมีความกลัวไม่กล้าออกมาทั้งพระยาจันทบุรีก็ไม่ยอมออกเจ้าตากเห็นว่าพระยาจันทบุรีบิดพลิ้วหลายครั้งจึงกล่าวว่าพระยาจันทบูรณ์ไม่ได้ตั้งอยู่ในสัตยภาพแล้วและเห็นว่าขุนรามหมื่นซ่องจะช่วยป้องกันเมืองไว้ได้ก็ให้ตกแต่งการไว้ให้มั่นคงเถิดเราจะตีเอาให้จงได้พระยาจันทบุรีก็สั่งปิดประตูเมืองเตรียมรับมือเต็มที่ด้วยเชื่อว่าตัวเองมีกำลังมากกว่าถึงตอนนี้กองกำลังเจ้าตากก็อยู่ในสถานการณ์คับขันเสียแล้วข้าศึกที่อยู่ในเมืองมีกำลังมากกว่าเป็นแต่คลั่นคล้ามเกรงกลัวไม่กล้าออกมาสู้ซึ่งหน้าแต่หากเจ้าตากล่าถอยข้าศึกก็จะออกมาล้อมตีได้หลายทางเพราะชำนาญพื้นที่ด้วยความเป็นชายชาตินักรบเห็นว่าถ้าชิงลงมือก่อนจะได้เปรียบจึงเรียกนายทัพในกองมาสั่งว่าเราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำวันนี้เมื่อกองทัพหุงข้าวเย็นกินเสร็จแล้วทั้งนายทั้งไพร่ให้เททิ้งอาหารที่เหลือและต่อยหม้อเสียให้หมดหมายไปกินข้าวเช้าด้วยกันที่ในเมืองพรุ่งนี้ถ้าตีเอาเมืองไม่ได้ในค่ำนี้ก็จะได้ตายเสียด้วยกันให้หมดทีเดียวในเย็นวันเสาร์ที่14มิถุนายนเหล่าทหารทัพเจ้าตากกินข้าวอิ่มก็ทุบหม้อข้าวทิ้งจนเสร็จสับด้วยในทัพในกองร่วมรบกันมาล้วนเคยเห็นอาญาสิทธิ์เจ้าตากมาก่อนจึงไม่มีใครกล้าขัดขืนคันเวลาค่ำเจ้าตากจึงให้ทหารแอบไปซุ่มตัวไม่ให้ชาวเมืองรู้สั่งให้คอยฟังเสียงปืนสัญญาณเข้าปล้นเมืองพร้อมกันแต่อย่าให้ออกเสียงอื้ออึงจนเมื่อพวกไหนเข้าเมืองได้แล้วจึงค่อยโห่ร้องขึ้นเพื่อให้ด้านอื่นรู้จบจนตี 3เจ้าตากก็ขึ้นคอช้างพังคีรีบัญชรให้ยิงปืนสัญญาณพร้อมกับบอกพวกทหารเข้าตีเมืองพร้อมกันฝ่ายเมืองจันทบุรีที่อยู่บนกำแพงก็ระดมยิงกระสุนปืนลงมากล่าวราวหาฝนกวานช้างเกรงว่าเจ้าตากจะเป็นอันตรายจึงเกี่ยวช้างทรงให้ล่าถอยแต่เจ้าตากไม่ให้ถอยหนีมีความโกรธเคืองเงื้อดาบจะฟันลงโทษกวานช้างแต่กวานช้างขอให้ไว้ชีวิตเจ้าตากจึงสายช้างเข้าพังประตูเมืองทหารจึงกรูกันเข้าเมืองได้พวกชาวเมืองต่างพากันหนีส่วนพระยาจันทบุรีก็พาครอบครัวลงเรือหนีไปเจ้าตากตีเมืองจันทบุรีได้วันที่15มิถุนายนพุทธศักราช2310เวลาประมาณ 3 นาฬิกาหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาแล้ว2 เดือนกล่าวถึงเรื่องพระยาตากหนีทัพออกจากกรุงศรีไปจันทบุรีตามที่เคยเรียนมาภายหลังปรากฏหลักฐานชิ้นใหม่ที่แสดงให้เห็นว่าพระยาตากหนีไปเมืองจันทร์เพราะคำสั่งราชสำนักหลักฐานที่ว่าเป็นจดหมายออกจากพระพิพิธโกษาเขียนถึงข้าหลวงใหญ่บริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดาเก็บรักษาไว้ที่หอจดหมายเหตุแห่งชาติกรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ในที่นี้ขอนำความตอนหนึ่งในจดหมายที่ว่าเมื่อศัตรูพม่าเข้ามาทำสงครามกับสยามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเจ้ากรุงสยามซึ่งหมายถึงพระเจ้าเอกทัตทรงส่งขุนนางผู้หนึ่งนามว่าพระยาตากไปยังเมืองจันทบูรณ์เพื่อไปรวบรวมกำลังพลและนำคนเหล่านี้มาช่วยกรุงสยามแต่ยังไม่ทันดำเนินการไปเท่าไหร่อาณาจักรสยามก็ปราชัยต่อศัตรูดังกล่าวเสียหากยึดเอาตามหลักฐานใหม่นี้พระยาตากได้ยกทัพหนีออกจากกรุงศรีก็จริงแต่เป็นเพราะพระเจ้าเอกทัตที่ให้ออกจากกรุงศรีอยุธยาไประดมคนมาช่วยสู้ศึกพม่าซึ่งหากเป็นอย่างนั้นทหารที่ติดตามพระเจ้าตากออกมาก็ล้วนแต่เป็นยอดนักรบแห่งกรุงศรีทั้งสิ้นหลังจากตีเมืองจันทบุรีได้แล้วเจ้าตากได้เคลื่อนทัพทางบกจำนวน 1,000 คนไปยังเมืองทุ่งใหญ่ให้พระพิชัยราชาหลวงราชนรินทร์เป็นแม่ทัพเรือคุมเรือ50 ลำยกไปเมืองตราดที่เมืองตราดพวกกรมการและราษฎรต่างรับรู้เรื่องราวเจ้าตากที่เกิดขึ้นก็มีความเกรงกลัวพากันมาอ่อนน้อมโดยดีแต่ทว่าที่ปากน้ำเมืองตราดมีเรือสำเภาจีนมาทอดทุ่นอยู่หลายลำเจ้าตากได้เรียกในเรือมาพบแต่พวกจีนในเรือขัดขืนต่อสู้เจ้าตากจึงนำกองเรือไปล้อมสำเภาจีนเหล่านั้นไว้ได้ต่อสู้กันอยู่ประมาณครึ่งวันเจ้าตากก็ยึดสำเภาจีนไว้ได้ทั้งหมด
ได้ทรัพย์สินสิ่งของมาเป็นจำนวนมากจีนเจียมหัวหน้าชาวสำเภาจีนเข้าสวามิภักดิ์และยกบุตรสาวให้แก่เจ้าตากที่อยุธยาหลังจากกรุงแตกกองทัพพม่าได้พักอยู่ถึงวันที่ 6 มิถุนายน พุทธศักราช 2310 จำต้องโยกย้ายกองกำลังกลับกองทหารพม่าโดยส่วนใหญ่ต้องกลับไปสู้รบในสงครามจีนพม่าที่กำลังติดพันแม่ทัพใหญ่เนเมียวศรีหบดีได้แต่งตั้งให้สุกี้พระนายกองหรือนายทองสุขชาวมอญเป็นผู้นำคุมทัพตั้งค่ายอยู่ที่โพ3ต้นคอยกวาดต้อนผู้คนและทรัพย์สินกลับไปภายหลังกลับมาที่พระเจ้าตากหลังปราบกลุ่มสำเภาจีนก็กลับมาจันทบุรีใช้เวลาประมาณ3 เดือนในการรวบรวมกำลังพลและต่อเรือจำนวน100 ลำพบหลักฐานทางโบราณคดีที่บ้านเสม็ดงามซึ่งสันนิษฐานว่าเป็นสถานที่ต่อเรือของเจ้าตากเมื่อสิ้นฤดูมรสุมในเดือนตุลาคมพุทธศักราช 2310 เจ้าตากรวบรวมกำลังพลได้ 5,000 ยกทัพเรือออกจากจันทบุรีมุ่งหน้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาทัพเรือมาจนถึงปากน้ำสมุทรปราการรุ่งเช้าวันพุธที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2310 จึงยกทัพเรือเข้าโจมตีพม่าที่เมืองธนบุรีต่อสู้จนยึดเมืองธนบุรีคืนจากพม่าได้และจับนายทองอินเจ้าเมืองธนบุรีซึ่งพม่าแต่งตั้งประหารชีวิตรุ่งขึ้นวันพฤหัสบดีที่ 5 พฤศจิกายนเวลา 3 โมงเศษเจ้าตากยกทัพเข้าโจมตีค่ายโพ3ต้นทางฝั่งตะวันออกของแม่น้ำสามารถยึดค่ายโพ3ต้นฝั่งตะวันออกได้อย่างรวดเร็วฝ่ายพม่าถอยไปที่สุกี้พระนายกองอยู่ที่ค่ายฝั่งตะวันตกรุ่งขึ้นวันที่ 6 พฤศจิกายนให้ทหารจีนเป็นกองหน้าเข้าตีค่ายโพ3ต้นรบกันจนถึงเวลาเที่ยงทหารจีนสามารถเข้าค่ายโพ3ต้นได้พงศาวดารฉบับจันทนุมาตรและพงศาวดารฉบับบริติชมิวเซียมระบุว่าสุกี้พระนายกองส่งพระยาทิเบตบริลักษ์ขุนนางอยุธยาออกมาเจรจาขอสวามิภักดิ์ในขณะที่พงศาวดารฉบับพระพรรณรัตน์วัดพระเชตุพนฉบับตัวเขียนระบุว่าเจ้าตากตีค่ายพม่าโพ3ต้นแตกสุกี้นายกองเสียชีวิตในที่รบเจ้าตากยึดค่ายโพ3ต้นปราบพม่าจนราบคาบในวันศุกร์เดือน12ขึ้น15ค่ำจุลศักราช 1129 ปีกุลนพศกเวลาบ่ายโมงเศษซึ่งตรงกับวันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายนพุทธศักราช 2310 นับจากคราวเสียกรุงในวันที่ 7 เมษายนเจ้าตากใช้เวลา 7 เดือนพอดีก็สามารถกอบกู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนมาได้ภายหลังยึดค่ายโพ3ต้นได้แล้วเจ้าตากเข้าพำนักในโจรของสุกี้พระนายกองพระยาทิเบตบดีตัวแทนของขุนนางอยุธยาในค่ายโพ3ต้นมาสวามิภักดิ์ต่อเจ้าตากขอให้ไม่ทำอันตรายแก่ชาวค่ายโพ3ต้นเจ้าตากจึงมีคำสั่งไม่ให้พลทหารทั้งปวงทำอันตรายแก่ชาวค่ายโพ3ต้นและได้เห็นว่าพระบรมวงศานุวงศ์และขุนนางอยุธยาในค่ายโพ3ต้นได้รับทุกข์ยากลำบากจึงมอบทรัพย์สินและเสื้อผ้าให้แก่ชาวอยุธยาเก่าจากนั้นจึงเข้าพำนักในพระนครศรีอยุธยานอกจากนี้เจ้าตากยังได้อัญเชิญพระศพของพระเจ้าเอกทัตกษัตริย์อยุธยาซึ่งถูกพม่าฝังเอาไว้ที่โคกพระเมรุหน้าพระวิหารพระมงคลบพิตรอัญเชิญขึ้นมาประกอบพิธีถวายพระเพลิงศพตามสมควรหลังจากที่มีชัยชนะเหนือพม่าในชั้นแรกเจ้าตากหมายจะฟื้นกรุงศรีอยุธยาให้เป็นราชธานีดังเดิมพงศาวดารระบุว่าพระยาตากได้เห็นซากศพและกระดูกของผู้เสียชีวิตในอยุธยากองกันประดุจภูเขาได้เห็นผู้คนอดอยากรูปร่างผอมโซดังเปรตปีศาจจึงเกิดความสังเวชเหนื่อยหน่ายจะเดินทางกลับจันทบุรีแต่บรรดาสมณพราหมณ์เสนาบดีประชาราษฎร์วิงวอนพระยาตากฝ่ายพระยาตากเห็นว่าการอยู่รักษาบ้านเมืองนั้นเป็นประโยชน์จึงอยู่พำนักอาศัยที่เมืองธนบุรีหลังจากสร้างพระราชวังบนฝั่งตะวันตกของแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วทรงจัดการบ้านเมืองเรียบร้อยดีพอสมควรบรรดาแม่ทัพนายกองขุนนางข้าราชการทั้งฝ่ายทหารและพลเรือนตลอดทั้งสมณะชีพราหมณ์และอาณาประชาราษฎร์ทั้งหลายจึงพร้อมกันกราบบังคมทูลขึ้นทรงปราบดาพิเศษเป็นพระมหากษัตริย์ณวันจันทร์ขึ้น8ค่ำเดือนยี่ปีกุลจุลศักราช 1128 ตรงกับวันที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2311 ทรงพระนามว่าพระศรีสันเพชรหรือสมเด็จพระบรมราชาที่ 4 แต่เรียกขานพระนามพระองค์ติดปากว่าสมเด็จพระเจ้าตากสินหรือสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีได้ทรงสถาปนาเมืองธนบุรีเป็นราชธานีแห่งใหม่เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2313 ทรงพระราชทานนามว่ากรุงธนบุรีศรีมหาสมุทรมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ